สองเราถูกลิขิตใช้ชะตาร่วมกันคนอย่างนี้พวกแกสินะนักล่ามือสังหารที่ตามสังหารพี่น้องข้าแม่คินนอกเหนือจากพวกเรา2คนก็ยังมีนักแสดงคนอื่นอีกด้วยใช่ที่รับบททั้งแวมไพร์แล้วก็กลุ่มฮันเตอร์เขามีความเครียดแค้นกับแวมไพร์มาก่อนอยู่แล้วใช่เขาเลยตามล่าซึ่งรามินอ่ะเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์คนสุดท้ายดีกว่าใช่ครับผมเนื้อเรื่องมันก็เลยจะแบบมีฮันเตอร์มาตามล่าตัวรามินด้วยรวมถึงบริวารของเขาด้วยใช่ครับสมมุติว่าพวกคุณเป็นแวมไพร์จริงๆแล้วพวกคุณพาผมมาที่นี่ทำไมทุกพิธีกรรมของแวมไพร์ต้องใช้เลือดของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราคงต้องใช้เลือดของคุณปันเรื่องนี้มาร์ครับบทเป็นเมทัศน์ครับต้องเล่าก่อนว่าเมทัศน์เขาเป็นพ่อบ้านของรามินซึ่งก็คือพี่บุญคอยดูแลจัดการเรื่องต่างๆภายในบ้านภายในตระกูลแทนพี่บุญนะครับที่เขาต้องจัดการแทนรามินเนี่ยเพราะว่ารามินเนี่ยถูกผนึกอยู่ในรูปภาพเป็น100 ปีส่วนคาแรคเตอร์เนี่ยภายนอกเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆขรึมๆเพราะว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่จริงๆเมทัศน์เขามีอายุเยอะมากเป็นแบบหลัก100 ปีเพราะว่าอยู่มานานแล้วแต่ว่าที่ร่างกายเขายังดูเป็นเด็กเพราะว่าเขาเป็นแวมไพร์มาตั้งแต่ตอนที่เป็นวัยรุ่นครับตอนนี้อยู่ในชั้นที่เป็นห้องรับประทานอาหารนะครับก็ถ้าแพนไปดูก็จะเห็นนายท่านกำลังรับประทานอาหารอยู่แต่ตอนนี้นายท่านน่าจะพักผ่อนอยู่ครับพักผ่อนไปด้วยรับประทานอาหารไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นเงาตามตัวของรามินเลยดีกว่าคือรามินอยู่ไหนเมทัศน์จะอยู่นั่นคล้ายๆเลยค่ะส่วนตัวของรามินเลยดีกว่าเขาจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มบริวารของรามินเขาจะเป็นคนที่คอยจัดแจงว่าคนนี้ต้องทำอะไรคนนี้ต้องทำอะไรแล้วจะคอยดูแลทุกอย่างเวลาที่รามินไม่อยู่เป็นคนที่คอยบริหารอะไรหลายอย่างได้ดีผมว่าดูผิวเผินเนี่ยมาร์กจีเนี่ยดูเหมือนหัวหน้าแวมไพร์มากกว่าอีกด้วยความที่เขาเป็นพ่อบ้านครับผมความสามารถพิเศษของเมทัศน์เนี่ยจะอยู่ที่ความว่องไวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่เร็วการวิ่งหรืออะไรต่างๆจะทำได้รวดเร็วหมดเลยเมทัศน์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมแล้วก็เป็นคนที่โตกว่าคนอื่นเหมือนเขาดูแลแล้วเขาก็เหมือนรักพวกพ้องมากๆนะครับแล้วเขาก็จะเชื่อฟังคำสั่งรามินมากๆเลยให้คนดูตัดสินแล้วกันว่ารูปภาพของรูปวาดของท่านรามินกับท่านรามินตัวจริงอันไหนหรอจริงๆเมทัศน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบในงานศิลปะก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะนำรูปภาพเนี่ยไปจัดงานแสดงในนิทรรศการต่างๆแล้วก็รูปภาพของราบิน Vampire of Rimor เนี่ยได้นำไปจัดแสดงในนิทรรศการต่างๆด้วยจนมีเหตุการณ์ที่ท่านรามินกลับออกมาได้ประมาณนั้นครับสิ่งที่ยากเนี่ยก็คือคิวบูต่างๆเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแวมไพร์เวลาแล้วก็รวดเร็วด้วยเราก็ต้องมีการฝึกแอคชั่นต่างๆเวลาที่เราต่อสู้หรือว่าปะทะเนี่ยเราก็ต้องเล่นด้วยความรวดเร็วให้มันคมๆประมาณนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปฝึกฝนครับผมวังคุณหมอรู้ชื่อผมได้ไงอ่ะเรื่องนี้นะครับอันรับบทเป็นเมคินครับเป็นหนึ่งในแวมไพร์นั่นเองครับเมคินนะครับก็จะเป็นพยาบาลในกองทหารครับผมในสมัยก่อนซึ่งก็ได้รับอุบัติเหตุจนทำให้เสียชีวิตนะครับผมแล้วก็มีท่านรามินครับหรือพี่บุญเนี่ยมาช่วยเอาไว้ครับผมจึงทำให้แบบว่าตัวผมเนี่ยคืนชีพขึ้นมาหลังจากท่านรามินเนี่ยได้ถูกจองจำไปนะครับผมก็ไปทำอาชีพเจ้าของโรงพยาบาลครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยก็จะไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับผมไปเป็นแค่หมอทั่วไปครับผมเป็นคนจิตใจดีครับอ่อนโยนครับผมรักเด็กรักสัตว์ครับผมรักทุกอย่างเลยใช่ครับเป็นคนแบบว่ามีเอมพัตตีสูงนั่นเองครับเมคินเนี่ยเขาเป็นน้องคนสุดท้องของแวมไพร์ทั้ง3คนจะมีอายุที่น้อยที่สุดพลังของเมคินเนี่ยเขาจะเป็นพลังในการรักษาคนอื่นแต่ว่าตอนที่เขาเป็นหมอเนี่ยเขาไม่ได้ใช้พลังของแวมไพร์ในการรักษาคนอื่นเลยก็คือจะใช้การแพทย์รักษาคนอื่นทั้งหมดครับเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่มีความร้ายเลยดีกว่าใช่ครับผมคือจะเป็นคนที่จิตใจดีมากๆซึ่งตัวของคาแรคเตอร์เมคินเนี่ยเหมือนรามินจะเปิดใจมากที่สุดเวลามีเรื่องอะไรหลายๆอย่างเข้ามาอะไรเงี้ยใช่ครับผมอยากเปลี่ยนนาฬิกาทำไมคะเป็นโคนันที่มันแบบฝาเปิดได้ใส่ได้ให้หลุดเลยรู้ปะเคยสิครับอ๋อ
หลังจากที่อันได้รับบทนี้นะครับผมอันก็ไปค้นหาข้อมูลต่างๆครับผมวิธีการเป็นหมอเนี่ยท่าทางต้องเป็นยังไงครับผมแล้วก็แวมไพร์นะครับผมเขาคิดอะไรไปดูหนังซีรีส์ที่เกี่ยวกับแวมไพร์ครับผมทำให้แบบว่าตัวเองเนี่ยมันมีความแบบว่ามีความใกล้เคียงมากขึ้นครับหมอรักษาให้แล้วนะ ขอบคุณนะคะหมอ ฉันไม่สนว่าผู้นำของเราจะคิดยังไงแต่ฉันจะไม่ยอมโดนทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวแน่ๆเรื่องนี้ผมรับบทเป็นคีอาครับนิสัยของตัวละครเนี่ยคีอาเป็นคนที่หัวขบถครับเวลาที่เขาจะอยู่กับพวกพ้องเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความคิดเป็นของตัวเองครับแล้วก็จะไม่ค่อยตามใครง่ายๆครับ ตัวคีอาเนี่ยจะมีความเป็นเด็กสูงมากๆเอาแต่ใจสูงเรียกว่าดื้อที่สุดในกลุ่มของบริวารทั้งหมดเลยดีกว่า PR เนี่ยเขาเป็นแวมไพร์คนกลางใน3พี่น้องนะครับถ้านับตามอายุที่เขามาเป็นแวมไพร์ก็ PR เนี่ยจริงๆจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างซนก้าวร้าวแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีเพียงแต่ว่าเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองประมาณนั้นครับแอบเอาแต่ใจนิดนึง เป็นแวมไพร์ที่เขาเรียกว่าสายแบบไม่สนโลกฮะฉันอยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่ได้เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันเห็นแก่ตัวมันมีความโลภก็ทำให้คีอาเนี่ยเป็นตัวละครที่เกลียดมนุษย์แบบเข้าไส้จริงๆ พลังที่คีอาได้รับนะครับก็คือพลังของอีกาในการแปลงกายเป็นอีกาแล้วก็สามารถรู้เห็นผ่านสายตาของอีกาได้จากตัวข้างกายของเขาก็จะมีฮูกินแล้วก็มูมินแล้วก็เป็นเหมือนกับตัวลุยประจำกลุ่มของแวมไพร์ด้วยตัวบูฮะการต่อสู้ของเขาก็โดดเด่นมากๆในกลุ่มแวมไพร์สำหรับคีอารามินเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยชีวิตให้คีอาแล้วก็มอบพลังให้คีอานะครับระหว่างที่รามินโดนผนึกนะครับคีอาก็ได้ทำหน้าที่ใช้ชีวิตเป็นสำนักร่างทรงแบบทำนายว่าคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะครับโดยการใช้อีกาเป็นเครื่องมือครับพออยู่ในสำนักนะครับผมคีอาก็เลยมีสาวกมากมายซึ่งมันส่งผลตามมาด้วยคีอาเนี่ยรู้สึกตอบโจทย์ในเป้าหมายของเขาที่เขาเนี่ยอยากที่จะมีอำนาจมีพลังนะครับผมว่าความยากของเรื่องนี้คือค่อนข้างที่จะไกลตัวจากความจริงพอสมควรนะครับเพราะด้วยความที่ว่าคือเขาเป็นแวมไพร์แล้วเหมือนเราจะต้องศึกษาแล้วเราจะต้องประกอบสร้างความจริงว่าแวมไพร์ที่เราคิดที่เรารู้สึกเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็เวลาที่เราแสดงเนี่ยเราจะสร้างคาแรคเตอร์แบบไหนองค์ประกอบแบบไหนใส่เข้าไปต้องใช้เวลาทำความเข้าใจเยอะมากๆสำหรับตัวละครของคีอาหรือว่าแวมไพร์ทั่วๆไปนะครับมูกินมูมินพูดถึงน้องชายใช่ไหมฮะน้องชายผมเนี่ยชื่อปกป้องครับผมรับบทโดยน้องสแตมนั่นเองฮะผมติดต่อพี่ปันไม่ได้อะผมก็เลยตามมาหาพี่ที่นี่แบ็คกราวด์นะครับก็เป็นเด็กที่พ่อแม่เสียเมื่อเด็กครับแล้วก็มีพี่ชายคนเดียวแท้ๆเลยคือพี่ปันครับซึ่งเราเติบโตแยกกันก็เลยไม่ค่อยสนิทกันมากเท่าไหร่ปกป้องเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็เป็นเด็กดื้อครับคิดอะไรไม่ค่อยนึกถึงหน้านึกถึงหลังเท่าไหร่มักจะตัดสินใจผิดพลาดเสมอแต่ก็เป็นคนที่รักพี่ชายมากครับพี่นักแสดงที่แบบตัวท็อปของวงการ คิดพี่น้องกันปันปกป้องนะรักกันอยู่แล้วครับอันนี้ไม่เหมือนพี่เหมือนน้องเลยจับมือเนี่ยไม่ตกเก้าอี้ครับก็น้องชายเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าผมใช้คำว่าเด็กมีปัญหาแล้วกันด้วยความที่พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กแล้วพี่ชายก็ทำเหมือนผลักไสน้องอีกน้องก็จะมีความแบบว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันตนเองขึ้นมาก็จะมีความดื้อแบบมากๆคือผมเป็นหมอในโรงพยาบาลเนาะส่วนปกป้องเนี่ยก็เป็นเด็กนักเรียนทั่วไปนี่แหละครับผมที่มาทำงานพาร์ทไทม์บริเวณร้านแบบว่าข้างๆโรงพยาบาลอย่างเงี้ยซึ่งผมชอบไปซื้อเยลลี่ที่ร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยจนแบบว่าสนิทกับปกป้องนั่นเองครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนแบบความคิดเห็นต่างๆด้วยกันคอยปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้กันอะไรเงี้ยครับหมอครับยามป่วยขาดคนดูแลจะมีใครแคร์บ้างไหมนะทำไมมันไม่ดีเลยในนี้แล้วเมื่อกี้เดินมาทำไมถือโทรศัพท์มาคู่กับกล้องวะทำไมมีแต่แบบคำคมเกี่ยวกับโรงพยาบาลหนักเลยว่ะความยากเหรอครับน่าเป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์ที่ต่างจากตัวจริงมากๆครับเพราะในคาแรคเตอร์เป็นเด็กดื้อแล้วก็เป็นเด็กหัวร้อนซึ่งตัวจริงผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ใจเย็นครับที่ไปฝึกเพิ่มเติมเลยครับแล้วก็ดูการบ้านคือเรื่องเป็นเด็กมีปัญหาครับเพราะในตัวคาแรคเตอร์เขามีความแบบน้อยใจพี่ชายในเหตุผลอะไรบางอย่างผมเลยต้องแบบว่าไปรีเสิร์ชดูว่าแบบว่าเด็กที่แบบน้อยใจพี่ชายแล้วก็มีพ่อแม่แต่เด็กเป็นยังไงรีวิวนวัตกรรมสิ่งนี้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าคุณรามินเขาไม่รู้จักเครื่องดูดฝุ่นครับข
ความจริงพี่บุญจะไม่รู้จักด้วยเพราะว่าตามช่วงอายุครับรอเล่น ฝั่งนี้มันก็หัวดเจ็บอยู่นะ เคยโดน เด็กๆ ปะ ไม่เคยโดนสินะ เคยโดนปะ ไม่เคยครับ แต่อยากโดน เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา